านเนาะนั่นทางข้างล่างก็หมดได้ดูหม้อน้ำขั้นต้นหม้อน้ำให้แล้วเชื่อมันแรงมากน้ำขนาดนี้เดี๋ยวจะไปถึงปลายทางอยู่ดีไปสนับสนุนโดย KSL บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ สวนสัตว์ขอนแก่น